BBC และอัลจาซีรารายงานว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF ได้ออกประกาศเตือนในวันนี้เรียกร้องชาวปาเลสไตน์ราว100,000 คนให้อพยพออกจากพื้นที่ฝั่งตะวันออกของเมืองราฟาทางใต้สุดของฉนวนกาซาติดพรมแดนอียิปต์โดยทันทีโดยให้อพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยที่อิสราเอลจัดเตรียมไว้ให้คำเตือนอพยพของอิสราเอลมีขึ้นเพียงวันเดียวหลังจากที่นายโจอัฟ กาแลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลกล่าวกับทหารอิสราเอลในกาซาให้เตรียมความพร้อมเพื่อเริ่มปฏิบัติการสู้รบในราฟาเร็วๆนี้อย่างไรก็ตาม IDF บอกว่าชาวปาเลสไตน์ยังพอมีเวลาอพยพอีกหลายวันกองทัพอิสราเอลแถลงว่า IDF จะเปิดปฏิบัติการสู้รบแบบจำกัดและการอพยพก็เป็นเพียงชั่วคราวในวงแคบๆเท่านั้นอย่างไรก็ตามเท่าที่มีการอพยพก่อนเปิดปฏิบัติการโจมตีในเมืองอื่นๆกองทัพอิสราเอลไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยให้ชาวปาเลสไตน์ได้เลยโดยบ่อยครั้งที่อิสราเอลทิ้งระเบิดลงพื้นที่ปลอดภัยทั้งที่จัดสรรให้เป็นพื้นที่หลบภัยของพลเรือนแล้วก็ตามทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งหน่วยงานของ UN และนานาชาติรวมทั้งพันธมิตรตะวันตกที่ออกมาคัดค้านอย่างต่อเนื่องไม่ให้เปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาซึ่งเป็นพื้นที่หลบภัยแห่งสุดท้ายในกาซาทั้งยังมีพลเรือนมารวมตัวกันอย่างหนาแน่นกว่า 1.4 ล้านคนพร้อมเตือนว่าการส่งทหารภาคพื้นดินเข้าสู่ราฟาจะทำให้ชาวปาเลสไตน์ล้มตายเพิ่มขึ้นและเผชิญกับความทุกข์ยากหนักขึ้นไปอีกล่าสุดชาวปาเลสไตน์ได้เร่งอพยพออกจากราฟาตะวันออกแล้วขณะที่เจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ UN สำหรับปาเลสไตน์หรือ UNRWA ประกาศจะยังอยู่ในราฟาต่อไปเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยปาเลสไตน์ท่านี้การแล่นได้ต่อสายคุยกับลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยบอกกับออสตินว่าอิสราเอลไม่มีทางเลือกอื่นและจำเป็นที่จะต้องเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาเพราะฮามาสไม่ยอมรับข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราวในกาซาโดยล่าสุดตัวแทนเจรจาของฮามาสก็ได้ออกจากการร่วมประชุมเจรจาที่อียิปต์แล้วเมื่อวานนี้การสั่งอพยพชาวปาเลสไตน์ยังมีขึ้นหลังจากที่อิสราเอลสั่งปิดจุดผ่านแดนเคเรมชาลอมของอิสราเอลสู่กาซาเพื่อตอบโต้ฮามาสที่ยิงจรวดเข้ามาในอิสราเอลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิต3 นายกลุ่มฮามาสยืนยันว่าได้ยิงจรวดหลายลูกโจมตีทหารอิสราเอลที่รวมตัวอยู่บริเวณชายแดนในชุมชนคาเรมชาลอมซึ่งเป็นทางผ่านสำหรับรถบรรทุกส่งความช่วยเหลือให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในฉนวนกาซาโดยกลุ่มทหารที่ถูกโจมตีทำหน้าที่คุ้มกันยุทโธปกรณ์ซึ่งถูกลำเลียงมาเก็บไว้ในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเตรียมความพร้อมส่งกำลังภาคพื้นดินบุกเมืองราฟาในฉนวนกาซา IDF เผยว่าฮามาสได้ยิงจรวดโจมตีกว่า10 ลูกทำให้กำลังพลเสียชีวิต3 นายจนถึงขณะนี้จำนวนทหารอิสราเอลที่เสียชีวิตจากปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาเพิ่มขึ้นเป็น266 นายนอกจากนี้ยังพบทหารได้รับบาดเจ็บ11 นายจำนวนนี้2 นายอาการสาหัสหลังเกิดเหตุ IDF ได้สั่งปิดผ่านแดนคาเรมชารอมทันทีและได้โจมตีทางอากาศใส่เมืองราฟาเป็นการตอบโต้ทำให้พลเรือนเสียชีวิตไป22 คนในจำนวนนี้เป็นเด็ก8 คนกองทัพอิสราเอลยังระบุว่าดำเนินการตรวจสอบเหตุใดระบบสกัดขีปนาวุธไอออนโดมจึงไม่ทำงานซึ่งจรวดนับ10 ลูกเหล่านี้ถูกยิงมาจากพื้นที่ใกล้กับจุดผ่านแดนราฟาในฉนวนกาซาด้านที่ติดกับอียิปต์โดยจุดยิงจรวดอยู่ห่างจากพื้นที่พักพิงของพลเรือนเพียง350 เมตรดังนั้นเหตุโจมตีทหารอิสราเอลที่เกิดขึ้นจึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากลุ่มฮามาสได้ใช้สถานที่ด้านมนุษยธรรมก่อการร้ายพร้อมทั้งใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ขณะที่ชาวปาเลสไตน์ในกาซาที่ลี้ภัยการสู้รบอยู่ในเมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาก็เผยว่าเมืองราฟาไม่มีความปลอดภัยเลยเพราะถูกอิสราเอลใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทุกวันชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในซากอาคารเผยว่าเขากลัวโลกกำลังเข้าใจผิดว่าราฟาปลอดภัยตามการโฆษณาชวนเชื่อของชาติตะวันตกทั้งที่เมืองแห่งนี้ไม่มีสถานที่ปลอดภัยเหลือแล้วการเจรจาพักรบมาถึงจุดที่น่าผิดหวังพวกเขาไม่หวังพึ่งสิ่งใดนอกจากสวดภาวนาขอให้พระเจ้าช่วยให้พ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ผู้ลี้ภัยอีกคนกล่าวว่าเนทันยาฮูสหรัฐและอิสราเอลล้วนแต่อยู่เหนือกฎหมายระหว่างประเทศ UN ก็มีมติหยุดยิงในกาซาแล้วแต่ก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นคนเหล่านี้จะต้องถูกกดดันอย่างหนักให้หยุดยั้งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ชาวปาเลสไตน์และบุคลากรทางการแพทย์เผยอีกว่า
เครื่องบินและรถถังของอิสราเอลยังคงระดมยิงใส่ฉนวนกาซาตลอดคืนที่ผ่านมาอีกด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ